วันนี้ผมจะมาแนะนำ10 อันดับพันไม้ปักชำง่ายๆเหมาะสำหรับที่จะมาทำบอนไซสำหรับผู้ที่ไม่เคยปักชำเลยก็สามารถทำได้ครับสวัสดีครับพบกับบอนไซสเตชันครับวันนี้ผมจะมาแนะนำ10 อันดับพันไม้ที่สำหรับปักชำทำบอนไซได้แบบง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือสมัครเล่นหรือมือเก่าสามารถทำได้นะครับในอันดับที่ผมจัดนี้นะครับมาจากการปักชำที่ง่ายมากหมายความว่าเราปักชำแล้วติดเลยไม้บางชนิดอาจปักชำได้นะครับแต่ว่าจะต้องใช้วิธีการอบหรือสเปรย์ซึ่งขั้นตอนจะยุ่งยากนะครับแต่ว่า10 พันไม้ที่ผมแนะนำนี้ท่านปักชำทิ้งไว้เป็นบอนไซได้เลยครับวิธีการปักชำที่ง่ายสำหรับผมหมายความว่าตัดกิ่งจากต้นแม่พันธุ์แล้วนำไปปักในวัสดุเพาะของเราแล้วใช้ได้เลยนะครับโดยไม่ต้องผ่านวิธีการอบหรือการสเปรย์น้ำการปักชำคือปักชำแล้วทิ้งไว้ในที่ร่มเลยอย่างแรกวัสดุที่เราใช้ในการปักชำอย่างแรกอาจจะเป็น1แกบดำนะครับแกบดำลดน้ำให้ชุ่มแล้วก็นำปักชำได้เลยหรืออย่างที่2ที่ผมใช้เลยนะครับก็คือขุยมะพร้าวแช่น้ำทิ้งไว้1 คืนแล้วนำมาผสมกับทรายหยาบในที่นี้หมายถึงทรายก่อสร้างนั่นเองนะครับในอัตราส่วนเท่ากันนะครับ1:1แล้วนำมาวางไว้ในกระบะชำในที่นี้จะต้องระบายน้ำได้ดีด้วยหรือในกระถางปลูกต้นไม้ก็ได้นะครับวิธีการปักชำที่ผมว่าก็คือตัดกิ่งจากแม่พันธุ์เลยแล้วนำไปปักในกระถางแล้วไว้ในที่ลำไรไม่นานก็จะออกรากนะครับ10 พันไม้ที่ผมแนะนำนี้ง่ายมากนะครับปักชำอัตราการรอดหรือการติดเนี่ยแทบจะ 100% เลยนะครับทั้งหมดนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับไม่เกี่ยวกับความงามหรืออะไรนะครับเป็นความยากง่ายนะครับอันดับ10ชาปัตตเวียเป็นพันไม้ที่ปักชำติดง่ายมากการปักชำชาปัตตเวียนะครับจะใช้กิ่งที่ไม่ใหญ่มากนะครับกิ่งไม่เกินดินสอนะครับโดยทั่วไปที่ผมใช้ประจำเนี่ยก็คือกิ่งประมาณไม้10 ลูกชิ้นหรือโตกว่าก้านไม่ขีดหลังจากที่ผมซอยต้นไม้เสร็จนะครับต้นชาปัตตเวียผมก็จะนำมาปักชำทิ้งเอาไว้ในกระถางปรากฏว่าติดนะครับแล้วก็ติดง่ายด้วยนะครับการปักชำชาปัตตเวียนะครับไม่มีขั้นตอนอะไรวุ่นวายเลยนะครับลิดใบข้างล่างทิ้งนะครับแล้วก็ปักชำยาวประมาณ3 นิ้วแล้วปักลงไปประมาณ1-2 นิ้วลงไปในดินนะครับและให้โผล่ยอดขึ้นมาตรงยอดจะเหลือใบเล็กน้อยนะครับชาปัตตเวียก็จะเติบโตได้ดีนะครับไม่นานสักประมาณ1 เดือนก็จะเริ่มแตกรากเราจะสังเกตได้ง่ายๆก็คือเขาจะแทงยอดอ่อนขึ้นมาก็แสดงว่าชาปัตตเวียรอดแล้วนะครับหลังจากนั้นประมาณ2 เดือนหรือ3 เดือนเราก็นำมาปลูกในกระถางก็จะได้ชาปัตตเวียพร้อมที่จะเป็นบอนไซหรือเป็นไม้เล็กๆไว้สำหรับเลี้ยงต่อไปในอนาคตได้ครับอันดับ9ข้าวตอกพะร่วงเป็นไม้ที่บางครั้งเนี่ยเราจะสับสนกันนะครับแต่เดิมเนี่ยผมเรียกข้าวตอกพะร่วงว่าดาวกระจายนะครับปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกกันเป็นข้าวตอกพะร่วงซึ่งเป็นไม้ที่มีดอกสีขาวเล็กๆนะครับข้าวตอกพะร่วงหรือดาวกระจายเนี่ยขยายพันธุ์ง่ายด้วยการปักชำนะครับผมเคยใช้กิ่งใหญ่ประมาณเท่านิ้วก้อยปักชำไว้ยาวประมาณ 4-5 นิ้วก็ปักติดนะครับการปักชำข้าวตอกพะร่วงหรือดาวกระจายเนี่ยเหมือนกับชาปัตตเวียนะครับวัสดุที่ใช้ปักชำเนี่ยผมจะใช้เหมือนกันหมดนะครับก็คือใช้ขุยมะพร้าวผสมกับทรายหยาบปักชำทิ้งไว้ในพื้นที่ลำไรในที่นี้หมายความว่าอยู่ในร่มไม้หรือชายคาที่ไม่โดนแสงแดดจัดหรือแสงแดด 100% นะครับอยู่ในร่มแสแลนได้นะครับประมาณ 1-2 เดือนเขาก็จะแทงใบอ่อนขึ้นมาข้าวตอกพะร่วงก็จะออกรากมาอย่างดีเลยนะครับเมื่อเขาออกรากเนี่ยจะสังเกตง่ายๆก็คือเขาจะแทงใบอ่อนแทงกิ่งอันใหม่ขึ้นมาเลี้ยงไว้สักประมาณ 1-2 เดือนเราก็นำมาปลูกในกระถางต่อไปได้ครับอันดับ8โพฮาวายเป็นไม้ที่โตเร็วมากนะครับถ้าเรานำไปลงดินแล้วเนี่ยโพฮาวายเนี่ยจะโตเร็วแล้วแตกกิ่งสาขาออกมาเยอะการที่เราจะมาตัดทิ้งนั้นเราสามารถนำมาปักชำในกระถางเล็กๆได้อีกนะครับโพฮาวายสามารถปักได้ตั้งแต่กิ่งขนาดนิ้วโป้งนะครับถึงขนาดเกือบเท่าข้อมือผมก็เคยปักติดนะครับแล้วก็โพฮาวายปักติดแล้วเนี่ยเขาก็จะแทงใบอ่อนออกมาเช่นกันนะครับสังเกตง่ายด้วยการดูว่าแทงยอดอ่อนขึ้นมาในระยะเวลาประมาณ1 เดือนนะครับช่วงที่ปักนั้นทุกชนิดนะครับขอย้ำว่าให้รดน้ำแค่ชุ่มอย่าให้แฉะนะครับให้ชื้นแต่อย่าแฉะการที่รดน้ำแฉะเกินไปนะครับจะทำให้รากไม่ออกนะครับเอาชุ่มชื้นๆนะครับก็จะทำให้โพฮาวายเนี่ยแ
แตกรากได้ดีนะครับแล้วก็ภายใน1เดือนเท่านั้นเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของโพฮาวายอย่างรวดเร็วเลยครับอันดับ7หมากเมเปิลหมากเมเปิลเป็นพันธุ์ไม้ที่ปักติดง่ายมากนะครับคือสามารถตัดกิ่งแล้วปักได้เลยผมเคยปักไว้ในดินธรรมดาทั่วๆไปเลยนะครับที่อยู่กับพื้นดินหมากเมเปิลสามารถออกรากและเป็นต้นได้นะครับต้นที่ผมปักและใหญ่สุดเท่าที่ผมเคยทำนะครับก็คือต้นประมาณข้อมือนะครับปักแล้วหมากเมเปิลก็ติดโดยที่เราไม่จำเป็นต้องอบหรือสเปรย์น้ำนะครับเรียกว่าปักชำง่ายมากในช่วงระยะเวลา1เดือนก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของหมากเมเปิลแล้วครับอันดับ6บ๊วยน้ำบ๊วยน้ำเป็นพันธุ์ไม้อีกชนิดหนึ่งที่น่านำมาปักชำนะครับซึ่งการปักชำเนี่ยมันจะย่นระยะเวลาโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปตอนขั้นตอนจะไม่ยุ่งยากนะครับตัดแล้วปักได้เลยแล้วการเลี้ยงไปนานๆนะครับเมื่อปักชำไปนานๆหลายๆเดือนเนี่ยประมาณ5-6 เดือนนะครับก็เอาบ๊วยน้ำขึ้นมาบางครั้งเนี่ยรากเยอะจนสามารถเราจัดรากได้เหมือนกิ่งตอนเลยบ๊วยน้ำเป็นพันธุ์ไม้อีกชนิดหนึ่งที่ปักชำแล้วติดง่ายมากครับอันดับ5เชอร์รี่แคะปักชำง่ายนะครับตัดมาไม่ว่าจะตัดมาสั้นหรือยาวขนาดไหนเชอร์รี่แคะก็ติดนะครับการปักยาวๆตัดมายาวแล้วเราจับนอนแล้วเอาดินกลบก็สามารถทำเป็นเชอร์รี่แคะป่ารากเดียวได้เชอร์รี่แคะถึงจะโตช้านะครับแต่ว่าสามารถปักชำติดง่ายมากนะครับการปักชำเชอร์รี่แคะตัดมาประมาณคืบหนึ่งหรือสั้นกว่าก็ได้นะครับแล้วให้ด้านล่างเนี่ยลงไปในดินประมาณ 1-2 นิ้วไม่นานนะครับเชอร์รี่แคะก็จะติดแทบจะ 100% เลยครับอันดับ4โพการปักชำแล้วอยากได้ต้นที่ใหญ่เลยต้นโพเป็นต้นที่เหมาะนะครับผมเคยปักต้นโพใหญ่ขนาดแขนนะครับขนาดแขนยาวประมาณ1ฟุตปักลงไปในดินนะครับลึกลงไปประมาณ 3-4 นิ้วปรากฏว่าต้นโพอยู่รอดนะครับแล้วก็เติบโตเป็นบอนไซได้อย่างสวยงามและเติบโตทันทีเลยนะครับต้นโพบางครั้งเนี่ยอาจจะมีรากออกมานะครับมีรากออกมาเล็กๆน้อยๆนะครับตามต้นเราสามารถตัดส่วนนั้นแล้วนำมาปักชำก็จะทำให้ต้นโพติดได้เร็วซึ่งอัตราการรอดของต้นโพก็แทบจะ 100% เช่นกันครับอันดับ3ต้นไกลเป็นไม้ตระกูลเดียวกับโคนะครับซึ่งการตัดต้นไกลมาชำนั้นง่ายมากนะครับตัดแล้วปักได้เลยแทบจะใช้ได้ในทุกวัสดุที่เรานำมาใช้ในการปักชำนะครับผมเคยปักต้นไกลต้นหนึ่งนะครับใหญ่สักประมาณเท่านิ้วโป้งผ่านไป10 ปีนะครับต้นนั้นใหญ่มากและสวยมากซึ่งผมเพิ่งทำคลิปไปเมื่อไม่นานนี้เองนะครับจะเห็นว่าต้นไกลสามารถปักได้แล้วทำเป็นบอนไซที่สวยงามได้เพียงใช้ระยะเวลานิดหนึ่งครับอันดับ2ต้นไทรในที่นี้ผมจะรวมทั้งไทรไทเกอร์นะครับหรือบางครั้งเราจะเรียกไทรเกาหลีไทรจีนไทรใบแก้วไทรใบกลมไทรช้อนเงินช้อนทองพวกนี้ปักได้หมดทั้งสิ้นนะครับการปักต้นไทรนั้นใช้ได้ตั้งแต่กิ่งขนาดเล็กไปถึงขนาดใหญ่ในที่นี้ผมก็เคยปักขนาดเท่าข้อมือเช่นกันนะครับปรากฏว่าติดดีนะครับไทรมีรากอากาศนะครับแล้วตัดช่วงที่มีรากอากาศออกมาแล้วไปปักชำก็ทำให้ไทรติดได้เร็วโตได้ไวขึ้นด้วยนะครับไม่ต้องรอเหมือนเราใช้กิ่งธรรมดาการปักต้นไทรนะครับปักได้ตั้งแต่กิ่งเล็กยันกิ่งใหญ่เลยและใช้เวลาไม่นานเช่นกันครับอันดับ1เพมน่าผมยกให้เพมน่าเป็นไม้ที่ปักชำง่ายที่สุดในบรรดาไม้ทั้งหมดนะครับเพมน่าผมเคยตัดกิ่งเล็กๆแล้วหล่นปรากฏว่าเขาแตกรากออกมานะครับจากปลายกิ่งที่แค่ซอยไม้แค่นั้นเองนะครับจนถึงขนาดใหญ่เท่าแขนผมเคยปักเพมน่าใหญ่เท่าแขนเลยนะครับคือตัดหัวเขียงออกแล้วลองปักดูปรากฏว่าเพมน่าก็แตกได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเพมน่าจึงเป็นพันธุ์ไม้ที่ให้เป็นอันดับ1เลยในการปักชำได้ง่ายที่สุดนะครับยังมีพันธุ์ไม้อีกหลายชนิดนะครับที่เราสามารถนำมาปักได้ปักชำเป็นบอนไซได้แต่ว่าโอกาสรอดหรือความยากง่ายนั้นจะค่อนข้างที่ยากและซับซ้อนกว่าพันธุ์ไม้ที่ผมว่านะครับหรืออาจจะติดช้ากว่าอย่างเช่นหมากเล็กหมากน้อยม่วงเจริญหรือโมกพวกนี้อาจจะติดช้ากว่าพันธุ์ไม้ที่ผมแนะนำมานะครับหรือบางชนิดเนี่ยต้องอบในที่นี้หมายความว่าเราทำการควบแต้นนะครับหรือสเปรย์น้ำให้ความชื้นนะครับพวกนี้จะติดแล้วก็ที่บางพันธุ์ผมไม่แนะนำเพราะว่าอาจจะติดช้าอย่างเช่นพวกสนชิมพากุพวกสนจูนิเปอร์พวกนี้อาจจะติดช้ากว่าไม้ที่ผมแนะนำในวันนี้นะครับวัสดุที่ผมจะแนะนำในการใช้ชำขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็นแกบดำ
นะครับแกบดำที่เราจะมาใช้เนี่ยควรจะรดน้ำทิ้งไว้สัก1คืนนะครับหรือใช้ทรายหยาบผสมกับขุยมะพร้าวอัตราส่วน1:1รดน้ำให้ชุ่มนะครับใส่กระถางหรือกระบะเพาะชำรดน้ำให้ชุ่มเมื่อเราตัดปักชำแล้วนะครับก็ไว้ในพื้นที่ลำไรในที่นี้หมายถึงใต้ร่มไม้ใต้ชายคาหรือร่มแสแลนที่ไม่โดนแสงแดดจัดนะครับเราไม่ช้าไม่นานนะครับประมาณไม่เกิน1เดือนพันไม้ต่างๆที่ผมแนะนำมาเนี่ยก็จะเริ่มออกรากหรือมีทิศทางที่ดีว่าอยู่รอดการปักชำมีข้อดีคือจะขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วกว่าการตอนนะครับขั้นตอนจะน้อยกว่าแล้วมันเป็นวิธีการง่ายๆสำหรับที่มือใหม่หรือผู้เริ่มต้นลองทำเมื่อทำได้ง่ายๆเนี่ยเราจะมีกำลังใจมากขึ้นอันนี้เป็น10อันดับที่ผมจัดมาจากความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับพันไม้เหล่านี้เหมาะสำหรับมือใหม่หรือมือสมัครเล่นที่จะทดลองทำดูจากที่ไม่เคยทำลองทำดูจะได้ผลงานแบบง่ายๆนะครับแล้วเราจะมีกำลังใจในการเพาะเลี้ยงบอนไซต่อไปสวัสดีครับ